นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องผจญภัยทะเลแห่งเงาการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกัปตันหญิงผู้ห้าวหาญคนหนึ่งชื่อของเธอคืออมิเลียตอนนี้เธอยืนอยู่ที่หางเสือของเรือชื่อว่าฉลามเงินเธอจ้องมองไปยังผืนน้ำเบื้องหน้าที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเธอใฝ่ฝันถึงช่วงเวลานี้มานานหลายปี เมื่อเธอยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ เธอได้ฟังเรื่องราวของนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ที่กล้าออกไปผจญภัยในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จัก และในที่สุดก็ถึงตาของเธอแล้วอามิเลียหันไปหาลูกเรือของเธอซึ่งเป็นกลุ่มกะลาสีที่ช่ำชองและร่วมในการเดินทางครั้งนี้แม้ว่าจะมีความเสี่ยงก็ตามพร้อมหรือยังเธอถามครับกัปตันลูกเรือตอบพร้อมกัน อามิเลียพยักหน้า ในมือของเธอกำแผนที่เก่าๆเอาไว้ มันเป็นแผนที่ไปทะเลแห่งเงา สถานที่ที่นักผจญภัยเชื่อกันว่าเป็นที่ซ่อนของมหาขุมทรัพย์ ดีมาก ออกเรือกันเถอะ เธอพูด ลูกเรือรีบยกใบเรือและนำเรือออกจากท่าเรือ ลมแรงพัดพาพวกเขาออกไปสู่ท้องทะเล ขณะที่พวกเขาแล่นเรือออกจากฝั่งอามิเรียรู้สึกได้ถึงอิสรภาพและความเบิกบานใจที่หลั่งไหลเข้ามาในตัวของเธอ พวกเขาแล่นเรือเป็นเวลาหลายวันเผชิญกับความท้าทายครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเขาต่อสู้กับพายุรุนแรงที่เกือบจะทำให้เรือล่ม ต่อสู้กับสัตว์ทะเลที่แฝงตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ แต่ถึงแม้จะมีความยากลำบากอามิเลียและลูกเรือก็ยังคงมุ่งมั่นเดินทางต่อไป เธอรู้ว่าพวกเขาใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ทะเลแห่งเงาอามิเลียก็รู้สึกถึงความผิดปกติ ทันใดนั้นก็เกิดกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ปิดกั้นทางเข้าสู่ทะเลแห่งเงา มันมีพลังมหาศาลที่สามารถดูดเรือลงสู่พื้นมหาสมุทรได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีอามิเลียและลูกเรือเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้กับกระแสน้ำวนมาก่อนแล้ว พวกเขาพยายามแล่นเรือเข้าไปในกระแสน้ำวน เรือสั่นและโยกไปมา ราวกับว่ามหาสมุทรพยายามกลืนกินพวกเขาลงสู่ใต้ทะเล อามิเลียกำพังงาเรือไว้แน่น ตาของเธอจับจ้องไปยังขอบฟ้า บังคับเรือไปตามสัญชาตญาณ ในที่สุด เธอก็นำทางเรือผ่านผืนน้ำที่ปั่นป่วนมาได้ หลังจากความระทึกผ่านไป ลูกเรือทั้งหมดก็โผล่ออกมาอีกด้านหนึ่ง ทะเลสงบอย่างน่าประหลาด เหมือนเรื่องกระแสน้ำวนเมื่อสักครู่ไม่เคยเกิดขึ้น ลูกเรือรู้สึกโล่งใจ แต่สำหรับอามิเลียแล้วไม่เป็นเช่นนั้น ผืนน้ำแห่งนี้ไม่มีอยู่ในแผนที่ เธอต้องกำหนดทิศทางที่จะไปต่อเอง อามิเลียใช้กล้องส่องทางไกลดูบริเวณรอบๆ และแล้วเธอก็สังเกตเห็นเกาะหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกล มีควันลอยขึ้นมาจากเกาะ แสดงว่าต้องมีคนอาศัยอยู่บนเกาะ อามิเลียตัดสินใจพาเรือแล่นไปยังเกาะแห่งนั้น ขณะที่กำลังแล่นเรือไปยังเกาะ ลูกเรือคนหนึ่งสังเกตเห็นเงารูปร่างใหญ่โตเคลื่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำรูปร่างของมันแปลกประหลาดแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนที่เขาจะเตือนทุกคนบนเรือให้ระวัง เงานั้นก็พุ่งขึ้นมาเหนือน้ำแล้ว มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหนวดหนาเท่าลำต้นของต้นไม้ และมีดวงตาขนาดใหญ่สีแดงก่ำ มันกำลังจ้องมองเรือฉลามเงินของพวกเขาอามิเลียสั่งให้ลูกเรือเตรียมอาวุธ ขณะที่พวกเขากำลังตั้งท่าพร้อมต่อสู้ เสียงหวีดแหลมสูงก็ดังขึ้น สัตว์ตัวนั้นว่ายไปตามทิศทางของเสียง เมื่อมองตามไปอามิเลียก็พบกับเรือประมงขนาดเล็ก มีชายหนุ่มผิวคล้ำกำลังเป่าเปลือกหอยอยู่บนเรือ ชายหนุ่มแล่นเรือเข้ามาใกล้เรือฉลามเงิน เขามองคนบนเรืออย่างระแวดระวัง เมื่อเขาเห็นอามิเลีย เขาก็ชี้มือมาที่เธอแล้วพูดภาษาพื้นเมืองรัวๆด้วยความตื่นเต้น อามิเลียไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร เมื่อสังเกตก็พบว่าเขาชี้มือมาที่สร้อยคอของเธอ นี่เป็นสร้อยพื้นเมืองที่นักผจญภัยในตำนานโกโรเจอร์มอบไว้ให้เธอเมื่อตอนเธอยังเด็ก
เขาบอกกับเธอว่าสร้อยนี้จะนำเธอไปสู่การผจญภัยอันน่าตื่นเต้นชายหนุ่มพื้นเมืองทำท่าทางให้พวกเขาแล่นเรือตามไปเมื่อแล่นเรือมาถึงเกาะชายหนุ่มพื้นเมืองก็พาอามิเลียและลูกเรือไปพบคนที่คาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าเผ่าซึ่งเขาสามารถพูดภาษาของอามิเลียได้ จากการพูดคุยทำให้รู้ว่าสร้อยคอนี้เป็นกุญแจที่จะเปิดประตูถ้ำลึกลับเมื่อหลายปีก่อนมีคนจากนอกเกาะเข้ามายังหมู่บ้านแห่งนี้เพื่อจะแย่งชิงเทวรูปที่ชาวเผ่าเคารพเพราะต้องการดวงตาของเทวรูปซึ่งเป็นทับทิมขนาดใหญ่นักผจญภัยในตำนานโกโรเจอร์ได้นำเทวรูปไปซ่อนไว้ในถ้ำลึกลับ และได้นำกุญแจแล่นเรือหนีออกจากเกาะเพื่อล่อผู้บุกรุกให้ออกจากเกาะแต่ทว่าเขาก็ไม่ได้กลับมาทำให้ชาวเผ่าไม่สามารถนำเทวรูปศักดิ์สิทธิ์กลับมาบูชาได้อามิเลียได้ยินดังนั้นก็รู้สึกใจหายเล็กน้อยเธอคงไม่อาจแย่งชิงเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวพื้นเมืองได้การผจญภัยครั้งนี้เธอและลูกเรือคงต้องกลับไปมือเปล่าเสียแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยินดีจะช่วยชาวเผ่าเปิดประตูเพื่อนำเทวรูปออกมาอามิเลียลูกเรือและชาวเผ่าได้เดินมายังถ้ำแห่งหนึ่งมีประตูหินขนาดใหญ่ปิดปากถ้ำไว้บนประตูหินมีลวดลายสลักลึกรูปร่างเหมือนสร้อยคอของอามิเลียขณะที่เธอกำลังจะวางสร้อยคอลงบนประตู ตอนนั้นเองก็มีคนตะโกนบอกให้หยุดพร้อมกับรอบด้านก็ปรากฏคนจำนวนมากโอบล้อมพวกอามิเลียไว้สีหน้าของคนพวกนั้นบอกได้เลยว่าไม่ได้มาดีอย่างแน่นอนมีชายชราผมขาวเดินเข้ามาหาอามิเลียเขาบอกให้เธอส่งสร้อยคอให้กับเขาแล้วเขาจะไว้ชีวิตพวกของอามิเลียหัวหน้าเผ่าบอกว่า คนผู้นี้เป็นคนที่มายังเกาะเมื่อหลายปีก่อนเพื่อมาชิงเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ชายชราผมขาวเล่าว่าเขาไล่ล่าโกโรเจอร์อยู่หลายปีแต่ก็ไม่สำเร็จเขาจึงเปลี่ยนแผนมาซุ่มรออยู่บนเกาะแห่งนี้เวลาผ่านไปหลายปีจนเขาแทบจะถอดใจแต่ในที่สุดอามิเลียก็เอากุญแจเปิดประตูถ้ำมาชายชราบอกให้อามิเลียเปิดประตู เขาจับหัวหน้าเผ่าไว้เป็นตัวประกันอามิเลียไม่มีทางเลือกจึงใช้สร้อยคอเปิดประตูถ้ำเมื่อประตูเปิดออกชายชราผมขาวสั่งให้ลูกน้องมัดลูกเรือของอามิเลียไว้ส่วนตัวเขาอามิเลียและหัวหน้าเผ่าจะเข้าไปภายในถ้ำพวกเขาเดินลึกลงมาเรื่อยๆจนถึงโถงถ้ำขนาดใหญ่มันเต็มไปด้วยเหรียญทองเพชรพลอย มากมายจนอามิเลียตะลึงที่ปลายถ้ำมีเทวรูปที่มีดวงตาทับทิมตั้งอยู่ชายชราผมขาวหัวเราะอย่างสมใจเขาเดินไปหยิบเทวรูปแล้วรูปคลำเหมือนโหยหามานานอามิเลียสบโอกาสตอนที่ชายชราผมขาวเผลอรีบพุ่งเข้าไปช่วยหัวหน้าเผ่าชายชราผมขาวไม่ได้สนใจเมื่อเขายกเทวรูปขึ้นมาทันใดนั้น ทรายจำนวนมากก็ไหลเข้ามาภายในถ้ำอามิเลียและหัวหน้าเผ่ารีบปีนทางเดินหนีขึ้นไปยังทางออกของถ้ำแต่ชายชราผมขาวกลับห่วงเทวรูปเขาไม่ยอมวางมันลงทำให้เขาปีนหนีได้ช้าในที่สุดเขาก็โดนทรายที่ไหลเข้ามากลบฝังจนมิดอามิเลียมองภาพนั้นอย่างสลดใจ เมื่อออกมาจากถ้ำเธอพบว่าลูกเรือของเธอจัดการลูกน้องของชายชราผมขาวเรียบร้อยหมดแล้ว เธอหัวเราะให้กับลูกเรือช่างสมเป็นลูกเรือที่เธอคัดเลือกเองกับมือจริงๆ หลังจากนั้นอามิเลียลูกเรือและชาวเผ่าต่างช่วยกันขุดถ้ำเพื่อกู้คืนสมบัติและเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ที่โดนทรายฝัง ชาวเผ่าไม่ได้สนใจสมบัติเหล่านั้นเลย พวกเขาต้องการเพียงเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นอามิเลียจึงสามารถนำสมบัติทั้งหมดกลับไปได้ เธอและลูกเรือโบกมือลาชาวเผ่าขณะแล่นเรือออกจากฝั่ง ลูกเรือทั้งหมดต่างแล่นเรือกลับบ้านด้วยความสุข พวกเขารู้ว่านับจากนี้ไปพวกเขาจะถูกจดจำในฐานะลูกเรือของเรือฉลามเงิน
กลาสีผู้กล้าหาญที่ผจญภัยไปในทะเลแห่งเงาและกลับมาพร้อมกับสมบัติล้ำค่า